สวัสดีค่ะคลิปนี้จะมาแชร์วิธีการถักสายกระเป๋าด้วยวิธีที่ง่ายๆนะคะรูปร่างของสายกระเป๋าที่ได้ก็จะเป็นทรงกลมนะคะไอเดียก็คือเราจะถักควักธรรมดาไปกลับแล้วก็เย็บติดทั้งสองข้างเพื่อให้ได้สายกระเป๋าลักษณะเป็นทรงกลมตามนี้นะคะวันนี้ไหมที่ใช้สาธิตจะใช้เป็นเชือกร่มเส้นขนาด 1.8 มิลแต่สามารถถักสายแบบนี้กับไหมชนิดอื่นได้เหมือนกันนะคะใช้เข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์ 3ในการถักค่ะเริ่มต้นให้ถักโซ่ขึ้นมาตามความยาวที่เราต้องการนะคะตามคลิปนี้จะถักโซ่ขึ้นมาด้วยกันทั้งหมด110โซ่เป็นขนาดความยาวที่สามารถสะพายไหล่ด้านข้างได้นะคะเมื่อถักโซ่ได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วขั้นตอนต่อไปก็ถักควักธรรมดาย้อนกลับนะคะถักควักธรรมดาหลักละ1ครั้งไปจนสุดแถวเลยค่ะถักควักธรรมดาลงบนโซ่แถวแรกก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะให้เราถักแบบนี้ไปจนสุดแถวค่ะการขึ้นต้นแถวใหม่ให้ถักโซ่1ครั้งแทนหลักแรกพลิกชิ้นงานกลับแล้วข้ามช่องแรกไปนะคะไปถักควักธรรมดาเริ่มต้นที่หลักที่2ถักควักธรรมดาหลักละ1ครั้งไปจนสุดแถวค่ะให้เราถักควักธรรมดาไปกลับด้วยรูปแบบนี้จนได้ครบ6แถวด้วยกันนะคะโดยวิธีการขึ้นต้นแถวใหม่ก็ให้ขึ้นต้นเหมือนเดิมนะคะนั่นก็คือถักโซ่1ครั้งแทนหลักแรกแล้วพลิกชิ้นงานกลับจากนั้นให้ข้ามช่องแรกไปเริ่มต้นถักควักธรรมดาที่หลักที่2นะคะถักควักธรรมดาหลักละ1ครั้งไปกลับจนได้ครบ6แถวหรือถ้าใครต้องการกระเป๋าขนาดใหญ่กว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวของควักธรรมดาได้นะคะเมื่อถักควักธรรมดามาจนได้ครบ6แถวถักโซ่ล็อก1ครั้งจากนั้นให้ตัดปลายไหมให้ยาวนะคะเราจะนำปลายไหมที่เหลือมาเย็บติดตัวสายกระเป๋าเข้าด้วยกันให้เป็นรูปแบบทรงกลมนะคะนำเข็มก้นกว้างมาร้อยปลายไหมจากนั้นก็เย็บย้ำไปที่หลักสุดท้ายนะคะต่อไปให้เราเล็งดูนะคะว่าเราอยากได้ส่วนที่แบนออกเพื่อนำไปเย็บติดกับตัวกระเป๋าเราอยากได้ความสูงประมาณเท่าไหร่นะคะชิ้นนี้จะให้ส่วนที่แบนออกอยู่ที่ประมาณ5หลักเราก็แทงเข็มย้อนกลับขึ้นไปเริ่มต้นที่หลักที่5นะคะจากนั้นให้เราเย็บติดทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน
โดยการแทงเข็มที่เส้นด้านใน1เส้นเย็บร้อยเข้ากับอีกฝั่งนะคะ ลายที่เราเย็บ2ฝั่งเข้าด้วยกันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้เราค่อยๆเย็บแบบนี้ไปจนถึงอีกฝั่งเลยนะคะ เมื่อเราเย็บมาจนถึงอีกฝั่งนะคะ หลักสุดท้ายก็ให้เราแทงเข็มย้ำไป3รอบจากนั้นก็แทงเข็มย้อนขึ้นไปเพื่อเก็บปลายไหมนะคะตรงส่วนที่แบนๆส่วนนี้เราก็จะเหลือไว้เพื่อไปเย็บติดกับตัวกระเป๋านั่นเองนะคะเพียงเท่านี้ก็สำเร็จแล้วนะคะสายกระเป๋าแบบกลมของเราก็ไปถักให้เหมือนกันอีก1ชิ้นแล้วนำไปเย็บติดกับตัวกระเป๋าเลยนะคะตอนเย็บติดกับตัวกระเป๋าเราก็หันด้านที่แบนซึ่งเป็นด้านในเข้าไปด้านในตัวกระเป๋านะคะจากนั้นก็ใช้ปลายไหมที่เหลือเย็บติดกับตัวกระเป๋าเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเทคนิคการถักสายกระเป๋าแบบกลมวิธีทำง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะแต่ก็หวังว่าทุกท่านจะสามารถทำตามกันได้นะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์และกดแชร์ให้แม่แต่ด้วยนะคะและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครจากช่องชมพู่แฮนดิคราฟต์ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ